우리 옆에 분을 축복해 주시기 และ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님은 당신을 진짜 พระ 사랑하십니다. เจ้าทรงรักคุณจริง 여러분이 하나님이 여러분을 사랑하시는 것이 진짜 믿어지셔야 됩니다. ๆ ทุกท่านครับทุกท่านต้องเชื่อได้จริงๆนะครับว่าพระเจ้าทรงรักคุณ 그 증거가 성경이 증거를 하고 หลั 있습니다. กฐานนั้นพระคัมภีร์เป็นหลักฐานให้กับเราครับ 하나님이 아담을 사랑하셨어요. พระเจ้าทรงรักอาดัมครับ 그래서 하나님의 형상대로 아담을 지으셨어요. จึงทรงสร้างอาดัมตามพระฉายาของพระองค์ 그런 아담이 하나님과의 약속을 แล้ว 어겼습니다. อาดัมที่เป็นแบบนั้นได้ละเมิดสัญญาที่ทำไว้กับพระเจ้าครับ 사랑하시는 하나님이 아담을 사랑하신다고 했는데 그런 아담을 하나님은 에덴에서 내쫓으셨어요. พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักอาดัมแต่พระเจ้ากลับขับไล่อาดัมออกจากสวนเอเดน 여러분 그것이 하나님의 사랑입니다. แล้วนั่นก็คือความรักของพระเจ้าครับ 하나님은 아담을 에덴에서 내쫓은 것이 아니라 아담에게 회복의 길을 주신 거예요. พระเจ้าไม่ได้ไล่อาดัมออกจากสวนเอเดนครับแต่พระเจ้าทรงเปิดทางแห่งการลื้อฟื้นให้อับราฮัม 그것이 하나님이 아담을 사랑한 증거고 แล้วนั่นคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักอาดัม 그 증거가 우리에게로 이어진 แล้ว 겁니다. หลักฐานนั้นมันส่งต่อมาถึงเราในทุกวันนี้ครับ 그 믿음으로 오늘 예배에 승리하시기를 เรา 바랍니다. ขอให้ทุกท่านมีชัยชนะในการนมัสการในวันนี้โดยผ่านความเชื่อในเรื่องนี้นะครับ 죽음에서 영원으로라는 제목의 말씀을 가지고 오늘 말씀을 나누는데요. วันนี้เราแบ่งปันพระวจนะด้วยหัวข้อความตายสู่นิรันดร์นะครับ 우리가 가장 먼저 이해해야 될 것이 뭐냐면 สิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องเข้าใจเป็นลำดับแรกเลยคืออะไร 많은 사람들이 지금의 시대를 종말의 시대라고 얘기를 ผู้ 합니다. คนมากมายบอกว่ายุคสมัยนี้คือยุควาระสุดท้ายครับ 근데 중요한 것은 많은 사람들이 이 종말을 오해하고 있다는 사실이에요. แต่ความเป็นจริงที่น่าสนใจคือมีผู้คนมากมายกลับเข้าใจผิดในเรื่องของวาระสุดท้ายครับ 그래서 이 종말에 대한 부분을 간략하게 세 가지로 말씀을 งั้น 드리면요. วันนี้เราจะมาพูดถึงวาระสุดท้ายถึง3เรื่องด้วยกันในบทนำนะครับ 이 종말은 처음부터 있었던 วา 종말이에요. ระสุดท้ายนี้คือวาระสุดท้ายที่มีมาตั้งแต่แรกเริ่มครับ 여러분 창조 때서부터 하나님은 그 창조 안에 종말을 숨겨놓으신 거예요. ตั้งแต่การทรงสร้างของพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงซ่อนวาระสุดท้ายไว้ในการทรงสร้างของพระองค์ 그래야 그 창조 곧 시작으로부터의 종말 그 종말 이후에 영원히 있는 겁니다. เพราะอะไรเพราะว่าในการทรงสร้างที่เป็นจุดเริ่มต้นต้องมีวาระสุดท้ายที่เป็นจุดจบมันถึงจะมีนิรันดร์การครับ 그 우리는 개인과 시대의 종말이 있어요. เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วมีทั้งวาระสุดท้ายของส่วนตัวและยุคสมัย 마지막에는 세상과 마지막의 종말, 세상의 마지막 종말이 있어요. แล้วท้ายที่สุดก็จะมีวาระสุดท้ายของโลกครับ 그리고 그 종말의 때가 언제가 종말의 때냐? แล้วช่วงเวลาไหนครับที่เป็นช่วงเวลาแห่งวาระสุดท้าย 하나님의 창조의 질서가 역행, 곧 하나님의 창조의 질서가 깨질 때가 되면 그거는 종말을 속에 있는 겁니다. ช่วงเวลาของวาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นเมื่อการทรงสร้างของพระเจ้าถูกย้อนกลับไป หรือระเบียบการทรงสร้างของพระเจ้าถูกทำลายนั่นแหละครับคือช่วงเวลาของวาระสุดท้าย 그거는 개인이나 나라나 시대나 마찬가지죠. สิ่งนั้นไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวประเทศหรือโลกก็เป็นแบบนั้นครับ 우리 개인도 하나님의 창조 질서가 역행되는 가운데 있으면 우리는 이미 멸망의 길로 들어선 겁니다. ถ้าส่วนตัวของเราอยู่ในการย้อนกลับของระเบียบการทรงสร้างนะครับนั่นแหละครับคือการที่เรากำลังมุ่งไปสู่ความพินาศ 여러분 창조의 질서가 깨지면 나오는 증상이 뭐냐면 패역한 삶, 곧 음란한 삶을 사는 거예요. ทุกท่านครับเมื่อระเบียบการทรงสร้างมีการย้อนกลับชีวิตของเราจะเป็นยังไงชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่เสื่อมทรามครับ 도덕적 윤리적으로 타락한 걸 넘어서 하나님이 아닌 다른 거를 섬기면서 사는 겁니다. ไม่ใช่เพียงแค่การเสื่อมทรามในด้านของคุณธรรมหรือจริยธรรมนะครับแต่มันคือการที่ร่วมประเวณีกับสิ่งอื่นหรือนมัสการสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า 그래서 그때를 노아의 때요 롯의 때라고 성경은 기록하고 แล้ว 있죠. พระคัมภีร์ก็จดบันทึกไว้แบบนี้ครับว่านั่นคือช่วงเวลายุคสมัยของโนอาห์และโลด 그 노아의 때는 ช่วงเวลาของโนอาห์นั้นครับ 네피림 곧 이 지금의 시대의 AI 곧 로봇 같은 것들이 사랑 구실을 하는 거예요. คือช่วงเวลาที่เป็นเหมือนกับเนฟิลิมหรือสิ่งที่เป็น AI หรืออย่างหุ่นยนต์เนี่ยทำตัวเหนือกว่ามนุษย์ 사람이면 사람이어야 되는데 ถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์ 사람과 로봇가 합해가지고 사람이 되면 그게 어떻게 사람이 되겠습니까? แต่ทุกท่านลองจินตนาการนะครับว่าหุ่นยนต์บวกมนุษย์จะเรียกว่ามนุษย์ได้ไหมครับ 그리고 롯의 때에는 동성애가 많아지는 거지요. ในยุคสมัยของโลดครับมีการรักร่วมเพศมากขึ้น
그럼 그 증거로 나타나는 것이 뭐냐? งั้นหลักฐานที่จะเกิดขึ้นจากสิ่งเหล่านี้คืออะไรทราบไหมครับ 전염병과 지진과 전쟁과 기근이 오는 거예요. โรคระบาดแผ่นดินไหวสงครามและกันดารอาหารครับ 여러분 그게 성경에 기록되는 거지만 우리가 개인적으로도 여기에 적용을 하면요. ทุกท่านครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์แต่ถ้าเรานำเอาสิ่งเหล่านี้มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ 우리 개인이 창조 질서가 무너지면 ถ้าส่วนตัวของเราระเบียบการทรงสร้างถูกทำลาย 폐역한 삶 속으로 들어가게 되면 ชีวิตของเราเข้าไปสู่ชีวิตที่เสื่อมทราม 그 증거로 나타나는 개인의 병은 마음의 หลัก 병입니다. ฐานที่เกิดขึ้นโรคระบาดโรคของเราส่วนตัวคือโรคป่วยทางใจครับ 여러분 마음의 병은요 내 안에 또 다른 내가 있는 ทุก 거예요. ท่านครับการป่วยทางใจของเรานั้นคือการที่เรามีตัวเราอยู่แต่ในเรากลับมีเราอีกคนหนึ่ง 나는 나야 되는데 จริงๆเราต้องเป็นเราถูกไหมครับ 나 말고 내 안에 또 다른 내가 있는 แต่มัน 거예요. กลายเป็นว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่เราแต่ข้างในเรามีเราอีกคนหนึ่งอยู่ 하나님을 바라보는 한 마음이어야 되는데 두 마음이 되다 보니까 마음에 갈등이 생기는 เรา 겁니다. ต้องเป็นใจเดียวที่มองไปสู่พระเจ้า แต่เรากลับกลายเป็นสองใจที่มองสิ่งอื่นด้วย 그 두 마음이 또 갈라져서 여러 마음이 되면 และเมื่อสองใจนั้นมันแยกออกมากขึ้นกลายเป็นหลายใจ 그때서부터 정신적으로 분열이 되는 거고 ตั้งแต่ตอนนั้นแหละครับที่ความคิดของมนุษย์จะถูกทำลาย 이제는 마음의 병 정도의 수준을 넘어서 분열 증상이 나오는 มันจะ 거예요. ไม่ใช่เพียงแค่เจ็บปวดทางใจแล้วครับมันจะกลายเป็นป่วยทางจิตครับ 그러면 어떤 현상이 จะ 나옵니까? เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อครับ 내 삶에 지진이 생기는 거지요. ชีวิตของเราการดำเนินชีวิตของเราไม่ต่างอะไรกับแผ่นดินไหวตลอดเวลาครับ 내 삶이 안정치가 못한 ชี 겁니다. วิตของเราจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป 그럼 그 지진을 넘어서 แล้วมากไปกว่าแผ่นดินไหวนั้น 나 혼자의 문제가 이제 나 혼자의 문제가 아니라 다른 사람과의 문제로 번져지는 มัน 거예요. จะแพร่กระจายจากปัญหาของเราส่วนตัวกลายเป็นปัญหากับเรากับทุกคนรอบข้างครับ 곧 전쟁이 일어나는 นั่น 거지요. ก็คือสงคราม 그러면 찾아오는 것이 뭐냐? แล้วต่อมาสิ่งที่จะตามมาคืออะไรครับ 우리 개인 경제의 คือ 기근입니다. การกันดารอาหารหรือการอดอยากทางเศรษฐกิจของเราส่วนตัวครับ 그래서 종말은 우리 주변에 늘 있는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นวาระสุดท้ายคือสิ่งที่อยู่กับเราเสมอ 그래서 여러분들이 종말에 대한 이해가 있으셔야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นทุกท่านจำเป็นที่จะต้องเข้าใจในเรื่องของวาระสุดท้ายครับ 종말은 วาระสุดท้าย 믿지 않는 자에겐 두려움이지만 สำหรับผู้ไม่เชื่อมันคือความหวาดกลัวครับ 우리처럼 이 하나님을 믿는 자들에게는 종말이요 두려움이 แต่ 아닙니다. สำหรับเราที่เชื่อในพระเจ้านะครับวาระสุดท้ายไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป 우리의 종말은 영원 속에 있는 เพราะ 거예요. สำหรับเราแล้ววาระสุดท้ายคือสิ่งที่อยู่ในนิรันดร์การครับ 종말은 다른 말로 하면 새로운 세계에 대한 เพราะถ้า 시작이에요. เราพูดใหม่นะครับวาระสุดท้ายมีอีกความหมายหนึ่งว่าการเริ่มต้นสู่โลกใบใหม่ครับ 그래서 저와 여러분들은 종말과 영원한 그 사이에 있어야 되는 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นเราจึงดำเนินชีวิตอยู่ระหว่างวาระสุดท้ายและชีวิตใหม่ครับ 그래서 오늘 우리가 그 사이에서 어떻게 살아야 되느냐? แล้วเราที่อยู่ระหว่างสองสิ่งนี้เราจำเป็นที่ต้องดำเนินชีวิตอย่างไร 지금 우리는 종말을 넘어선 영원을 바라보면서 사는 삶이 돼야 되는 วัน 거예요. นี้เราจำเป็นที่ต้องเป็นการดำเนินชีวิตที่มากไปกว่าอยู่เหนือวาระสุดท้ายและมุ่งไปสู่และมองไปสู่นิรันดร์ครับ 그게 우리 힘으로 안 되니까 เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นด้วยกำลังของตัวเราเองได้ 항상 하나님과의 관계가 깨어 있어야 되는 เรา 거예요. จึงต้องตื่นอยู่ตลอดเวลาที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าครับ 다른 말로 하면 그렇지 않으면 우리에게 곧 종말에 대한 두려움이 생길 수밖에 없는 ถ้าพูด 거지요. เป็นอีกความหมายหนึ่งถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าตลอดเวลา ความหวาดกลัวในวาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นในเราครับ 이 관점에서 오늘 말씀을 나누도록 วัน 하겠습니다. นี้เราจะแบ่งปันพระวจนะโดยมุมมองนี้ด้วยกันนะครับ 오늘 20절까지 읽으시려니까 오래 걸리셨죠? วันนี้พอจะอ่านตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ20 ใช้เวลานานมากถูกไหมครับ 우리가 계속해서 주일 예배 때는 이 창세기를 이어져 가고 있으니까요. ในทุกๆสัปดาห์ของเราในวันอาทิตย์เรากำลังเชื่อมโยงปฐมกาลต่อไปเรื่อยๆอยู่ 최소한 여러분들이 예배 나오시기 อ 전에 ย่างน้อยก่อนที่เราจะมานมัสการ 금주에 선포되는 이 말씀의 본문은 여러분들이 읽고 나오셔야 돼요. ทุกท่านก่อนที่ทุกท่านจะออกมาสู่การนมัสการนี้ทุกท่านต้องอ่านพระคัมภีร์หลักในวันนี้มาแล้ว 여러분들이 각자가 읽고 나오셨는지 안 나오셨는지 여러분 자신이 아실 ทุกท่าน 겁니다. รู้ตัวเองดีว่าท่านอ่านมาแล้วหรือไม่ 그래서 여러분들이 전부 다 읽고 나오시는 것이 제가 봤을 때 확실하다 싶으면 แต่ถ้าอาจารย์รู้สึกมั่นใจนะครับว่าทุกท่านอ่านมา 우리 인도하시는 분들을 위해서라도 좀 그 본문
좀 줄이도록 ถ้าทุ 하겠습니다. กท่านมั่นใจว่าถ้าอาจารย์รู้สึกว่ามั่นใจว่าทุกท่านอ่านมาแล้ว อาจารย์จะลดข้อคัมภีร์ที่เราอ่านร่วมกันนะครับ 네, 어쨌든 오늘 분명히 여러분들은 창세기 23장 전체를 다 읽으셨어요. แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามเราอ่านบทที่ 23 ครบบทแล้วครับ 이 본문의 내용은 แล้ว 뭐냐? เนื้อหาของข้อคัมภีร์ในวันนี้คืออะไร 아브라함의 아내 ภรรยาของอับราฮัมครับ 곧 이삭의 어머니인 사라가 죽은 หรือ 겁니다. คือคุณแม่ของอิสอัคนางซารานั้นได้เสียชีวิต 성경에서요. ในพระคัมภีร์นะครับ 여자의 이름으로 죽은 그 횟수를 나이를 기록한 것은 사라 한 명밖에 없어요. ในพระคัมภีร์มีเพียงแค่ซาราคนเดียวครับที่เป็นคนที่เป็นผู้หญิงเสียชีวิตและมีอายุบอกชัดเจน 그 얘기는 뭡니까? หมายความว่ายังไงครับ 사라라는 여자는 굉장히 중요한 사람이었던 거예요. หมายความว่าหญิงที่ชื่อซารานั้นสำคัญมาก 믿음의 조상의 아내요. เพราะว่าเขาเป็นภรรยาของบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ 그 이삭의 씨로 그리스도가 오실 건데 그 시작이 되는 이삭의 어머니인 거예요. และโดยผ่านพงศ์พันธุ์ของอิสอัคพระเยซูจะทรงเสด็จมาและจุดเริ่มต้นของอิสอัคนั้นก็คือนางซาราครับ 그래서 여러분들이요. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 사라를 단순한 여자로 보기 이전에 ก่อนที่เราจะมองดูว่าซาราเป็นแค่หญิงทั่วไปคนหนึ่ง 우리가 보고 깨달아야 될 것이 สิ่ง 뭐냐면 ที่เราจำเป็นที่จะต้องมองและตระหนักคืออะไร 사라는 아브라함의 반쪽이었다는 거예요. ซารานั้นเป็นครึ่งหนึ่งของอับราฮัมครับ 여러분 다시 말하면 아브라함과 사라는 พูด 부부잖아요. ใหม่นะครับอับราฮัมและซาราเป็นสามีภรรยาถูกไหมครับ 이 땅의 육신적인 관계 속에서 ในความสัมพันธ์ในด้านเนื้อหนังของโลกใบนี้ 하나인 그 관계는 부부 관계밖에 ความ 없습니다. สัมพันธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆมีเพียงแค่ความสัมพันธ์สามีภรรยาครับ 아무리 엄마가 딸을 사랑하고 ไม่ว่าแม่จะรักลูกสาวแค่ไหน 아빠가 아들을 사랑해도 และไม่ว่าพ่อจะรักลูกชายแค่ไหน 그 관계는 1대 1이에요. ความสัมพันธ์ทั้งหมดจะเป็นความสัมพันธ์1 ต่อ 1ครับ 이 땅에 유일하게 แต่มีเพียงแค่อย่างเดียว 육신 관계 중에서 이 부부 사이만 하나입니다. ที่เป็นหนึ่งเดียวกันได้ในแผ่นดินโลกในความสัมพันธ์ในด้านเนื้อหนังนะครับคือความสัมพันธ์สามีภรรยาครับ 다시 말하면 반쪽과 반쪽이 모여서 하나가 된 거죠. พูดใหม่ก็คือครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งรวมกันจึงกลายเป็นหนึ่ง 이것이 굉장히 중요한 거예요. สิ่งที่สำคัญมากนะครับ 그렇다면 แล้วถ้าเป็นแบบนั้น 죄송한 얘기지만 아직 시집장가 안 간 분들 สำหรับเราขอโทษนะครับสำหรับทุกท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานล่ะครับ 그리고 배우자가 안 계신 분들은 어떻게 되는 หรื 겁니까? อท่านใดที่ให้คู่ของเรานั้นไปหาพระเจ้าก่อนแล้ว จะต้องทำยังไง 그래서 우리는 육신만 갖고 사는 게 아니잖아요. เราไม่ได้ดำเนินชีวิตโดยที่มีเพียงแค่เนื้อหนังครับ 영적인 เรา 존재잖아요. เป็นตัวตนฝ่ายวิญญาณ 그래서 믿는 우리에게는 그리스도가 우리의 영원한 신랑이 되는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นสำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อพระคริสต์ต้องเป็นเจ้าบ่าวผู้ทรงเป็นนิรันดร์ของเราครับ 그러면서 또 한 가지가 있습니다. แล้วอีกหนึ่งสิ่งครับ 우리는 이 교회를 중심으로 교회에서 교회를 중심으로 한 삶을 살고 있어요. เรากำลังดำเนินชีวิตโดยที่มีศูนย์กลางอยู่ที่คริสตจักร 여기에는 전부 각 뭐 어린 다음 세대들도 있고 집사님들도 계시고 장로님들도 계세요. ในนี้มีทั้งรุ่นหลังมีทั้งมัคคณายกมัคคณายิกาอาวุโสและก็ผู้ปกครอง 여러분 가정의 중심이 부부이듯이 ทุกท่านครับเหมือนกับที่ศูนย์กลางของครอบครัวนั้นคือสามีภรรยา 어쩔 수 없이 교회의 중심은 장로요 목사입니다. สิ่งที่เป็นศูนย์กลางของคริสตจักรมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ คือ ต้องเป็นเสียพิบาลและผู้ปกครอง 그 얘기는 หมายความว่า 우리 청년들 처녀들이 자라서 아내와 남편이 되듯이 เหมือนกับที่เราอนุชนนั้นจะเติบโตขึ้นไปกลายเป็นสามีและภรรยา 여러분들은 언젠가는 목사가 되고 언젠가는 장로가 될 사람들이라 วัน 이거예요. หนึ่งเราก็จะเป็นเสียพิบาลไม่ก็เป็นผู้ปกครองครับ 그 두 사람이 하나 되는 거 แล้วการที่สองคนนี้เป็นหนึ่งเดียวกัน 이게 혈연이 아닌 영적인 관계로 이 땅에서 유일한 관계라는 거예요. สิ่งนี้เป็นความสัมพันธ์เดียวที่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในด้านสายเลือดแต่เป็นความสัมพันธ์ฝ่ายวิญญาณที่แท้จริง 여러분들은 경험 못 해보셨겠지만 목사가 돼가지고 옆에 장로가 없다? ทุกท่านครับทุกท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์แต่การเป็นเสียพิบาลและไม่มีผู้ปกครองทำภารกิจร่วมด้วย 정확하게 얘기하면 목사가 될 수가 없어요. ถ้าพูดชัดเจนนะครับไม่สามารถเรียกว่าเป็นเสียพิบาลได้ 장로인데 กลับกันครับเป็นผู้ปกครอง 자기의 기도 배경이 되고 자기에게 말씀을 전해주는 목사가 없다? แต่ไม่มีเสียพิบาลที่จะให้พระวจนะ และไม่มีเสียพิบาลที่อธิษฐานเผื่อ 그게 하나님의 질서인데 ทั้งที่สิ่งนี้คือระเบียบที่พระเจ้าสร้างไว้ 다른 말로 하면 질서가 없는 ถ้า 겁니다. พูดใหม่ก็คือชีวิตไม่มีระเบียบครับ 그래서 우리 이 땅에는요 เพราะฉะนั้นในแผ่นดินโลกนี้นะครับ 반쪽과 반쪽이 하나 된 가정 ครอบครัวที่ครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง
เป็นหนึ่งเดียวกันจึงกลายเป็นครอบครัว 그 가정이 튼튼해야 세상이 튼튼합니다. ครอบครัวนั้นต้องแข็งแรงครับสังคมโลกถึงจะแข็งแรง 근데 그보다 더 중요한 거 แต่สิ่งที่สำคัญไปมากยิ่งกว่านั้น 교회에 목사와 장로가 하나 되면 เมื่อศิบิบาลและผู้ปกครองเป็นหนึ่งเดียวกันในคริสตจักร 그 교회가 살고요. คริสตจักรนั้นจะมีชีวิตครับ 그 교회를 통해서 가정이 살고 세상이 사는 거예요. และโดยผ่านคริสตจักรนั้นครอบครัวและโลกจะมีชีวิตครับ 그 아브라함의 반쪽 되는 사라가 오늘 죽은 거예요. แล้ววันนี้ซาราที่เป็นครึ่งหนึ่งของอับราฮัมได้เสียชีวิตไปครับ 그 사라의 삶을 보면요. และถ้าเราดูในชีวิตของซารานะครับ 자식이 없는 서러움을 갖고 살았었어요. เขาเป็นผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยความโศกเศร้าเพราะไม่มีบุตรครับ 여기서 우리가 그 얘기를 왜 하냐? งั้นทำไมเราถึงมาพูดเรื่องนี้ 여러분 우리가 갖고 있는 문제 우리가 없는 그것은 내가 없는 것이 아니라 ทุกท่านครับการที่เรามีปัญหาการที่เราไม่มีบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะครับ 내 문제가 아니라 มันไม่ใช่ปัญหาของเราด้วยซ้ 이 시대의 문제라는 ำแต่ 거예요. มันคือปัญหาของยุคสมัยต่างหาก 우리가 문제를 보는 관점이 달라야 มุม 됩니다. มองในการมองปัญหาของเราต้องแตกต่างครับทุกท่าน 내게 있어야 될 것이 없고 내게 문제가 안 돼야 되는데 문제가 되고 있다. สิ่งที่เราต้องมีแต่เรากลับไม่มีสิ่งที่เราไม่ใช่มันต้องไม่ใช่ปัญหาของเราแต่กลับกลายเป็นปัญหาของเรา 그럼 그건 내 개인의 문제를 넘어서 이 시대의 문제라는 ถ้า 거예요. เป็นแบบนั้นมันไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาของตัวเราส่วนตัวครับแต่มันคือปัญหาของยุคสมัย 그런 사라가 자식이 없었던 그걸 통해서 깨달은 것이 너무 많았다는 겁니다. กำลังจะบ่งบอกว่าซารานั้นได้ตระหนักสิ่งต่างๆ มากมายโดยผ่านปัญหาที่เขาเผชิญครับ 우리가 잘 알고 있는 사무엘을 알잖아요. ท่านรู้จักซามูเอลถูกไหมครับ 그 사무엘의 어머니 한나는 아마 대부분 여러분들이 그 이름을 알고 계실 นา 거예요. งฮันนาทุกท่านน่าจะรู้ชื่อที่เป็นแม่ของซามูเอล 근데 그 남편 엘가나에 대해서는 잘 모르실 แต่ 거예요. ไม่ค่อยรู้จักชื่อของสามีที่ชื่อว่าเอลกานาครับ 시대를 움직였던 사무엘이 있기까지는 กว่าจะมีซามูเอลหนึ่งคนที่ขับเคลื่อนยุคสมัย 어머니 한나도 แน่ 있었지만 นอนว่ามีคนเป็นแม่ที่ชื่อฮันนา 보이지 않게 아버지 엘가나도 있었다는 แต่ 사실이에요. มีคุณพ่อที่ซ่อนอยู่ด้วยเช่นกัน 그래서 우리는 우리들의 그 경험을 통해서 이 사실을 알지 못하는 세상의 가정들을 향해서 도와야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราจึงเป็นตัวตนที่โดยผ่านประสบการณ์ที่เราได้รับมาเราใช้ประสบการณ์นี้ในการกอบกู้ช่วยเหลือครอบครัวต่างๆครับ 그 사람은 많은 경험을 했잖아요. และซารามีประสบการณ์มากมาย 자식이 없는 경험을 했고 มีประสบการณ์ที่ไม่เคยมีบุตรมาก่อน 자식이 없는 것 때문에 하갈과 이스마엘의 관계 속에서 어려움도 체험을 했고 แล้วท่ามกลางการที่เขาไม่มีบุตรนั้นเขาได้อยู่ท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากระหว่างนางฮากากับอิชมาเอล 근데 그 어려움 속에 결국 누구를 얻은 แต่ 겁니까? ท่ามกลางความยากลำบากนี้เขาได้รับใครมาครับ 이삭을 얻은 ได้รับ 거지요. อิสอัคมาครับ 근데 저는 궁금한 거 하나는 있습니다. มีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์สงสัยครับ 우리가 계속해서 지금 아브라함 얘기를 하고 เรา 있는데요. พูดเรื่องอับราฮัมมาหลายอาทิตย์แล้ว 우리가 지지난주에 봤죠. ใน2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้ว 아브라함이 이삭을 모리아산에 같이 가가지고 돌아왔잖아요. อับราฮัมพาอิสอัคไปภูเขาโมริยาแล้วกลับมาพร้อมกัน 갈 때는 아무리 반쪽이지만 얘기를 안 했어요. ตอนไปนะครับก่อนไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นครึ่งหนึ่งชีวิตเขาก็คงไม่พูดเขาก็ไม่ได้พูดไป 왜냐 그때 당시에 사라의 믿음이 이삭을 내놓을 수 있는 믿음이 안 된 것처럼 느껴졌을 테니까요. เพราะคงจะรู้สึกว่าความเชื่อของซาลามไม่มากพอที่จะถวายอิสอัคได้ 근데 과연 아브라함이 이삭을 살려서 돌아왔을 때 사라에게 이야기를 했을까? แต่ว่าหลังจากที่อับราฮัมถวายอิสอัคและกลับมาพร้อมกับอิสอัคนั้นเขากลับมาเล่าให้ซาราฟังหรือเปล่า 제가 천국에서 만나면 대표로 사라에게 물어보도록 ถ้า 하겠습니다. อาจารย์ไปแผ่นดินสวรรค์ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นตัวแทนไปถามซาราให้นะครับ 갈 때야 그렇다 치더라도 ตอนไปอาจจะไม่พูดได้ 살려온 살아서 같이 돌아와서는 แต่กลับมาพร้อมกับลูกที่มีชีวิต 과연 그 얘기를 사라에게 했을까? เขาจะเล่าเรื่องนี้ให้ซาราฟังไหม 웃고자 하는 얘기입니다. ก็อาจารย์เป็นมุกตลกนิดนึงนะครับ 그 얘기는 다시 말하면 그만큼 부부가 중요한 거고 กำลังจะบ่งบอกว่าคู่สามีภรรยาสำคัญถึงขนาดนั้น 하나가 돼야 된다는 거예요. ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 어떻게 보면 저와 여러분들이 그런 사실을 몰랐기 때문에 ถ้าเราดูในมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักเรื่องนี้ 이제 그런 사실을 알면 우리가 이 사실을 가지고 많은 사람들을 살려야 된다는 거예요. แล้วเมื่อเรารู้เรื่องนี้แล้วเราก็ต้องนำเอาเรื่องนี้ไปกอบกู้ผู้คนครับ 우리가 잘 알고 있는 베드로 있지요. ทุกท่านครับเปโตรที่ทุกท่านรู้จักกันดี 베드로도 마찬가지입니다. เปโตรก็เช่นกันครับ 처음에 베드로가 ตอนแรกเปโตรนะครับ 어부였을 때 그 เป็นชาวประมง 아내는 당연히 어부의 아내예요. ภ
ภรรยาของเขาก็เป็นภรรยาชาวประมงครับ 그 베드로가 제자가 됐을 때 แต่ในตอนที่เปโตรเป็นสาวก 그 아내는 당연히 제자의 아내예요. แน่นอนครับว่าภรรยาก็เป็นภรรยาของสาวก 근데 그때 어떤 일이 일어났느냐? แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น 마태복음 8장 14절에서 15절에 보면요. ถ้าเราดูในมัทธิวบทที่8ข้อ14ถึง15นะครับ 베드로의 장모가 열병을 앓고 있었다 그랬어요. แม่ภรรยานะครับของเปโตรเนี่ยได้ป่วย 그 베드로의 장모 입장에서는 그럴 수 있겠죠. ถ้าเราดูในมุมของแม่ภรรยานะครับก็คงจะรู้สึกแบบนั้นได้ 자기 딸이 어부와 결혼해서 살았는데 ว่าลูกสาวของเขาแต่งงานกับชาวประมงและมีชีวิตด้วยกัน 그래도 밥은 먹고 살았는데 ยังคงมีอะไรกินอยู่ 어느 날 갑자기 모든 걸 다 버리고 แต่อยู่มาวันหนึ่งลูกเขยทิ้งทุกอย่าง 목수라고 하는 그 출신을 따라서 쫓아다니는 거야. แล้วไปเดินตามช่างไม้ 그리스도를 쫓아간 거면 괜찮은데 ถ้าตามพระคริสต์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง 그들이 아는 예수는 그리스도가 아니라 목수예요. แต่พระเยซูที่คนเหล่านั้นรู้จักเขามองว่าเป็นแค่ช่างไม้ครับ 자기 딸이 목수를 따라서 결혼해서 살고 있는데 열병 안 날 사람이 แล้ว 있겠습니까? มีแม่ยายคนไหนที่เห็นว่าลูกสาวตัวเองดำเนินชีวิตกับลูกเขยที่ทิ้งทุกอย่างและตามช่างไม้ แล้วไข้ไม่ขึ้นบ้างล่ะครับ 그래서 어떤 신학자는 그게 열병이 아니라 화병이라고 얘기하는 사람도 แล้ว 있습니다. บางคนนักศาสนศาสตร์บางคนก็พูดนะครับว่าอันนี้ไม่ได้เป็นแค่ไข้แต่หัวร้อน 그 누워 있는 그 베드로의 장모를 예수님이 직접 가셔가지고 치료해 주신 และ 거예요. แม่ยายที่เป็นไข้อยู่นั้นพระเยซูทรงเสด็จไปด้วยตัวพระองค์เองและเยียวยาเขาให้หาย 다시 말해서 우리가 지금 많이 얘기하고 있는 이 베드로가 되기까지는 그 아내의 손길이 있었다는 거지요. นั่นหมายความว่ากำลังจะบ่งบอกแบบนี้ครับว่าการที่เปโตรเป็นดั่งเปโตรได้ก็เพราะมีภรรยาของเขาอยู่เช่นกัน 오늘 저녁 때 저녁 드시고 싶은 분들은 저희 집에 오시면 됩니다. วันนี้ทุกท่านใดที่อยากจะกินมื้อเย็นก็มาที่บ้านอาจารย์ได้นะครับ 다른 날에 오시면 안 되고 오늘은 괜찮을 것 ต้อง 같아요. ต้องมาวันอื่นไม่ได้แต่มาวันนี้น่าจะมากินได้อยู่ 웃지 않으시네요. ไม่มีใครตลกกับอาจารย์เลยนะ 별로 관심이 없으신 겁니까? หรือว่าไม่สนใจฝีมือ 근데 그 베드로가요 어느 날 순교자가 됐어요. แล้ววันหนึ่งครับเปโตรกลายเป็นผู้ที่มรณะสักขีครับ 그 아내는 당연히 순교자의 아내가 된 ภร 겁니다. รยาจึงกลายเป็นภรรยาของผู้มรณะสักขีเช่นกัน 비단 아내만 그런 것이 아니에요. แล้วไม่ได้มีเพียงแค่นี้ครับ 우리가 마리아를 알고 เรา 있잖아요. รู้จักมารีถูกไหมครับ 마리아가 어떻게 그리스도를 잉태했습니까? นางมารีได้ตั้งครรภ์พระเยซูได้ยังไงครับ 그게 남편 요셉의 도움 없이는 불가능한 거지요. ถ้าไม่มีการช่วยเหลือของโยเซฟที่เป็นสามีมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ 그 남편 요셉의 아내를 사랑하는 마음이 있었기 때문에 예수 그리스도의 탄생이 가능했던 เพราะ 거지요. สามีที่เป็นโยเซฟมีใจที่รักมารีจริงๆพระเยซูจึงเกิดมาบนโลกนี้ได้ครับ 누구보다도 예수 출생의 비밀을 가장 잘 아는 사람이 마리아요 เพราะคน 요셉이었거든요. ที่รู้ถึงความลับของการประสูติของพระเยซูมีเพียงที่ดีที่สุดเนี่ยคือมารีและโยเซฟ 그 안타까운 것은 그 마리아가 최고의 축복을 받은 여인임에도 불구하고 แต่สิ่งที่น่าเสียดายคือถึงแม้ว่ามารีเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด 세상에 많은 천주교인들은 그 마리아를요 축복의 자리에서 내려앉힌 거예요. แต่คาทอลิกผู้คนในคาทอลิกมากมายกับเอาตำแหน่งที่ได้รับพระพรนั้นตกลงมาอยู่ล่างพระพรครับ 최고의 축복을 받은 그 마리아를 최고의 우상을 만든 เพราะ 겁니다. เขาเปลี่ยนมารีที่ได้รับพระพรสูงสุดกลายเป็นลูกเคารพสูงสุดครับ 중요한 거는 สิ่งที่สำคัญคือ 가정이 중요하다는 사실을 말씀드린 거예요. กำลังจะพูดถึงว่าครอบครัวสำคัญแค่ไหนครับ 그 사라의 죽음으로 인해서 오늘 아브라함의 얘기가 계속 이어지는 겁니다. โดยผ่านความตายของซารานะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของอับราฮัมหลังจากความตายของซาราครับ 이제 그 아브라함이 사라를 위해서 ว่าอับราฮัมเนี่ย 사라를 장례하고 그 장례를 그 시신을 묻을 매장지를 매입하는 내용이 오늘 본문 내용이에요. เนื้อหาข้อคัมภีร์หลักในวันนี้คือเนื้อหาที่อับราฮัมซื้อสุสานเพื่อฝังภรรยาของเขา 헤브론이라는 지역에서 지금 아브라함이 이제 땅을 매입을 하는 겁니다. ในพื้นที่เฮบรอนครับอับราฮัมกำลังซื้อที่อยู่ 그 묘지를 사서 그 교지를 가문 묘지로 삼으려고 하는 거예요. ว่าจะซื้อสุสานนั้นและจะให้สุสานนั้นเป็นสุสานของตระกูลเขา 그래서 그들의 영육간의 고향이 되게끔 만드는 거예요. เพื่อให้กลายเป็นบ้านเกิดทั้งฝ่ายเนื้อหนังและฝ่ายวิญญาณ
근데 그 매입 속에서 핵족속과의 관계가 대한 장면이 나오는 거예요. แล้วในการซื้อสุสานนี้ครับก็มีความสัมพันธ์กับเผ่าฮิตไทครับ 그때 그 지역에 있었던 핵족속 입장에서 보면 아브라함을 굉장히 신뢰를 했어요. แล้วถ้าเราดูในมุมของเผ่าฮิตไทนะครับเราจะรู้ได้เลยว่าเผ่าฮิตไทเนี่ยเขาเชื่อใจอับราฮัมมาก 하나님의 종으로 인정을 했어요. และเขายอมรับว่าอับราฮัมเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 그래서 그 아브라함이 사라의 그 매장지를 구입하려고 할 때 그 핵족속이 3번이나 공짜로 주겠다고 권유를 했어요. และในตอนที่อับราฮัมจะซื้อสุสานครับคนฮิตไทเนี่ยเขาเสนอที่จะให้ที่ดินนั้นฟรีๆกับอับราฮัมถึง3 ครั้ง 근데 한 번도 아니고 3번씩이나 ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ3 ครั้ง 당신 마음대로 이 땅을 사용해도 된다고 그랬는데도 불구하고 ถึงแม้ว่าคนฮิตไทจะบอกว่าใช้ที่ดินนี้ได้อย่างเต็มที่เลยแล้วก็มอบให้ 아브라함은 그 땅을 굳이 사겠다는 거예요. แต่อับราฮัมก็ยังขยันขยอที่จะซื้อครับ 그건 무슨 이유입니까? เหตุผลเพราะอะไรครับทุกท่าน 거기에는 아브라함의 그 믿음과 그 믿음에서 나오는 지혜가 있는 거예요. ในนั้นมีความเชื่อและสติปัญญาของอับราฮัมอยู่ครับ 첫째는 아브라함이요 아내 사라를 사랑했기 때문에 อย่างแรกเพราะว่าเขารักภรรยาของเขา 어떤 값을 치르고도 사고 싶은 거예요. ไม่ว่าจะจ่ายมากแค่ไหนเขาก็อยากจะซื้อที่ดินนี้ 내 이름으로 우리 가문의 이름으로 사고 싶은 อยาก 거예요. จะซื้อให้มันเป็นชื่อของตระกูลเขา 거기에는 비단 아내뿐만 아니라 미래의 후대를 위해서 그 땅의 소유권을 갖고 싶었던 거예요. แล้วในนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของภรรยาเท่านั้นครับแต่เขามองไปถึงเรื่องของรุ่นหลังด้วย 또 하나는 하나님의 사람으로서 그걸 거저받지 않겠다는 거예요. และอีกอย่างหนึ่งครับเพราะเขาเป็นคนของพระเจ้าเขาจะไม่รับอะไรฟรีๆจากผู้อื่น 여러분 이 세상은 주고받는 거 ทุก 아니겠습니까? ท่านครับโลกนี้เรียบง่ายมากครับคือการให้และการรับ 우리는 어느 땐가는 받다가 어느 땐가는 주고받는 그런 삶이에요. เพราะชีวิตของเราคือชีวิตที่รับและเมื่อรับไปเรื่อยๆเราก็จะเป็นผู้ให้ครับ 그러니까 우리가 받을 때 잘 받아야 되고 นั่นหมายความว่าเวลารับเราต้องรับให้ดี 줄 때 잘 주는 것이 중요한 거예요. แล้วเวลาให้เราต้องให้ดีด้วย สิ่งนี้สำคัญครับ 아브라함이 그때 그들이 그냥 주겠다는 그 권유를 거절하고 돈을 지불했어요. ในเวลานั้นที่คนฮิตไทยบอกว่าจะให้เปล่าๆอับราฮัมปฏิเสธและจ่ายเงินครับ 은 400개리라는 그 돈은 엄청나게 그때 큰 돈이었어요. เงิน 4.8 กิโลนั้นเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากนะครับ 사실은 거기서 가장 크게 부풀려서 가격을 얘기한 거지요. พูดตรงๆก็คือเขาบวกเงินเพิ่ม 근데 그럼에도 불구하고 아브라함이 산 이유가 뭐냐? ถึงแม้ว่าจะบวกเพิ่มเข้าไปแต่ทำไมอับราฮัมถึงซื้อรู้ไหมครับ 하나님의 사람으로서의 믿음이에요. เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาเป็นคนของพระเจ้า 그 믿음이 지혜가 된 거예요. และความเชื่อนั้นมันถูกเปลี่ยนไปเป็นสติปัญญา 비싸게 사고 많은 사람 앞에 증거로 산 그 땅이 오늘날까지도 지금 이스라엘에서는 그 땅이 성지가 돼가지고 많은 사람들이 그 땅을 방문하러 오는 거예요. แผ่นดินนั้นที่อับราฮัมใช้เงินมากมายซื้อต่อหน้าผู้คนมากมายกับเป็นหลักฐานมาจนถึงทุกวันนี้ที่กลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ให้แก่คนอิสราเอลในยุคนี้ครับ 그 성경에 기록된 그 막벨라 굴이라는 그 사라의 매장지 곧 나중에 아브라함과 이삭과 야곱의 매장지가 됐던 그 막벨라 굴은요. ถ้ามักเวลานะครับที่จะกลายเป็นสุสานของอับราฮัมยาโคบในอนาคต 유대인들도 오고 이슬람 사람들도 오고 มันกลายเป็นสถานที่ที่มีทั้งคนยิวมาเยี่ยมคนอิสลามก็มาเยี่ยม 그래서 지금 현재는 이슬람이 오는 사람들을 위해서 그쪽으로 입구를 내고 유대인들을 위해서 유대인들이 오는 그 입구를 내고 그래서 너무도 많은 사람이 들어오고 있다는 거야. มันถึงขนาดที่ว่าผู้คนมากมายเข้าไปเยี่ยมในสถานที่นี้เยอะมากครับ 근데 지금까지도 그 땅의 소유가 아브라함이라는 사실을 증거하는 내용이 뭐냐? แต่อะไรคือเนื้อหาที่บ่งบอกว่าที่ดินนั้นยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของอับราฮัม 그게 오늘 23장 본문의 นั่น 내용입니다. คือเนื้อหาในข้อพระคัมภีร์ในบทที่ 23 ที่เราอ่านไปเมื่อตะกี้นี้ครับ 그 입구에 이 성경 이 장면을 놓고 있다는 거예요. เพราะว่าหน้าสถานที่แห่งนั้นเขาเอาข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ไปวางครับ 그 어떤 사람도 ไม่ว่าใครก็ตาม 그 소유권을 인정할 수밖에 없는 그 사실을 증거하는 ก็ต้อง 거지요. ยอมรับว่านี่คือกรรมสิทธิ์ของอับราฮัม 그러니까 우리가 받고 주는 것이 너무나 중요하고 그 사실을 우리 후대들에게 가르치는 것 또한 굉장히 중요한 เพ 겁니다. ราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วการรับและการให้ก็สำคัญและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการสอนให้กับคนรุ่นหลัง
ถึงการรับและการให้ครับ 우리가 살다 보면 받을 때가 있겠지요. ถ้าเราใช้ชีวิตมันจะมีช่วงเวลาที่เราต้องรับครับ 중요한 건 그 받을 때 แต่สิ่งที่สำคัญคือในตอนที่เรารับนั้น 어떻게 받느냐가 중요한 เรา 거예요. รับยังไง 또 어떤 땐 줄 때가 ห 있겠죠. รือในบางครั้งอาจจะมีช่วงเวลาที่เราต้องให้ครับ 근데 줄 때 어떻게 주느냐가 중요한 แต่สิ่ง 거예요. ที่สำคัญคือตอนให้เราให้ยังไงครับ 우리는 때로는 주고도 잘못 줬다라는 생각을 할 때가 ใน 있잖아요. บางครั้งมันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราให้ไปแล้ว และเรารู้สึกได้ว่าเราให้ผิด 우리는 받고도 받지 잘못 받았다는 생각을 할 때가 หรือใน 있잖아요. บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเรารับมาแล้ว แต่เรารู้ได้ว่าเรารับมาผิด 우리 인생이 굉장히 복잡한 것 같아도 사실은 간단한 건데요. ชีวิตเราอาจจะดูเหมือนซับซ้อนนะครับแต่จริงๆเรียบง่ายมากครับ 어리고 젊었을 때는 받다가 ในตอนที่เราเป็นวัยรุ่นนั้นเรารับ 나이가 들어서는 주면서 사는 게 우리 และ 인생이잖아요. เมื่อเราอายุมากขึ้นชีวิตของเราคือชีวิตที่ให้ครับ 나이를 떠나고 상황을 떠나서 우리가 받을 때와 줄 때가 우리가 지혜롭게 하면 그것이 곧 우리에게 좋은 인생으로 되는 겁니다. นั่นหมายความว่าไม่เกี่ยวข้องกับอายุหรือสถานการณ์นะครับแต่ว่าเรารับให้ดีและให้ดีเนี่ยแหละครับคือชีวิตที่ถูกต้อง 그리고 오늘 아브라함의 가문의 그 삶의 장소를 보면요. งั้นต่อมาครับในข้อที่ 3ถ้าเราดูสถานที่แห่งชีวิตของตระกูลอับราฮัมนะครับ 이 아브라함 가문의 특징이 뭐냐면 약속의 장소에서 있었다는 거예요. เอกลักษณ์ของตระกูลอับราฮัมนั้นคือเขาอยู่ในสถานที่ที่เป็นพันธสัญญาเสมอครับ 이들의 삶은요. ชีวิตของพวกเขานะครับ 가나안 땅 안에 อยู่ในคานาานครับ 곧 약속의 장소예요. หรือก็คืออยู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญา 헤브론 땅 안에 อยู่ในเฮบโรนครับ 곧 하나님과 교제의 땅이에요. หรือถ้าพูดใหม่ก็คือเป็นแผ่นดินแห่งการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า 그러니까 아브라함 가문의 일상이 นั่นหมายความว่าชีวิตประจำวันของตระกูลอับราฮัมนั้น 하나님의 약속 속에 อยู่ในพระสัญญาของพระเจ้า 하나님과 교제하면서 살았다는 อยู่ 거지요. ในการสื่อสารกับพระเจ้าเสมอ 결국은 그 끝을 막벨라 굴에서 마무리를 했다는 거예요. และชีวิตบั้นปลายจุดจบนั้นก็จบลงที่ถ้ำมักเบลาครับ 이 사람들이 그렇게 살 수 있었던 이유가 뭐냐? แล้วเหตุผลที่พวกเขาดำเนินชีวิตแบบนี้ได้เพราะอะไร 이들은 어떠한 상황 속에서도 그들 자신을 알았어요. ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพการแบบไหนนะครับเขารู้จักตัวเขาเองครับ 그들의 인생을 알았다는 เขา 거예요. รู้ถึงชีวิตของพวกเขาครับ 결국 이 땅에서의 인생은 ว่าท้ายที่สุดแล้วชีวิตบนแผ่นดินนี้ 우거하는 자 곧 나그네 있다가 떠나가는 เป็น 거예요. ชีวิตที่พักอาศัยชั่วคราวแล้วเป็นนักเดินทางครับ 그래서 결국은 และท้ายที่สุด 슬퍼할 수밖에 없는 그런 인생으로 마무리하는 게 인생이라는 ก็ 거예요. เป็นชีวิตที่จบลงด้วยความโศกเศร้านั่นคือสิ่งที่เรียกว่าชีวิต 그래서 그들이 바란 것이 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาคาดหวังคืออะไร 왜 약속의 땅 가나안이요, 교제의 땅 헤브론이요, 왜 마지막까지도 그 가문들이 그 언약과 교제를 상징하는 그 막벨라 굴에서 마지막을 해야 되느냐 ทำ 이거예요. ไมชีวิตของเขายังคงอยู่ในคานาอันที่เป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาอยู่ในเฮบโรนที่มีการสื่อสารกับพระเจ้าอยู่เสมอ และจบชีวิตลงท่ามกลางถ้ำมักเบลาโดยพันธสัญญาเพราะอะไรล่ะครับ 만약에 그 내용으로 끝난다면 이건 아브라함 가문의 얘기에 불과한 거죠. ถ้ามันจบลงแค่นี้มันก็จะเป็นเพียงแค่เรื่องของสายตระกูลอับราฮัมและจบไป 근데 그들이 진짜 그 땅들을 통해서 진짜 사모했던 거는 뭐냐? แต่สิ่งที่พวกเขารักจริงๆท่ามกลางแผ่นดินนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 하나님이 계시는 천국 본향을 사모한 คือ 거예요. การรักในบ้านเกิดที่แท้จริงอย่างแผ่นดินสวรรค์ครับ 그래서 그들이 지킨 것이 있어요. เพราะฉะนั้นมีสิ่งที่พวกเขารักษาไว้ครับ 그들은 무엇을 유언으로 남겼느냐? พวกเขานั้นหลงเหลืออะไรไว้เป็นคำสั่งเสีย 언약을 유언으로 เขา 남겼어요. หลงเหลือพันธสัญญาไว้เป็นคำสั่งเสียครับ 무엇을 유산으로 남겼느냐? และเขาหลงเหลืออะไรไว้เป็นมรดก 믿음을 유산으로 남긴 거예요. เขาหลงเหลือความเชื่อไว้เป็นมรดกครับ 그러면서 그들은요, แล้วในเวลาเดียวกัน 그들이 산 장소에서 증인으로 유언을 남긴 거예요. เขาหลงเหลือมรดกและคำสั่งเสียนี้ไว้ในสถานที่ที่เขาเป็นพยานครับ 저와 여러분들이 이 땅 살면서 งั้นในการดำเนินชีวิตบนแผ่นดินโลกนี้ของเรา 어느 날 때가 돼서 하나님이 부르실 때 갈 때 เมื่อวันนั้นถึงวันที่พระเจ้าทรงเรียกเรากลับไป 내가 어느 땅인가 그 땅을 보면서 เราก็จะมองสู่สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง 우리의 후손들에게 แล้วบอกแก่รุ่นหลังของเรา 증인으로 서야 되지 ยืน 않겠습니까? หยัดเป็นพยานถูกไหมล่ะครับ 그래도 내가 저곳에서 ว่าอย่างน้อยที่แห่งนั้น 그래도 내가 저 땅에서 ในแผ่นดินนั้น 하나님 앞에 내 일생을 드렸다. เราเคยถวายชีวิตของเราต่อหน้าพระเจ้า 그
장소가 장소에 대한 증인이 돼야 되지 เราต้อง 않겠습니까? เป็นพยานเกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้นถูกไหมล่ะครับทุกท่าน 그래서 저는 지금 우리가 준비하고 있는 새로운 교회에 대한 부지, เพราะฉะนั้นที่ดินใหม่เกี่ยวกับคริสตจักรของเรา 선교를 하기 위한 뭐 어학교 แล้วก็โรงเรียนสถาบันสอนภาษา 이런 것들이 세워진다라고 하면 เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกสร้างขึ้น 너무 감사할 것 같아요. อาจารย์รู้สึกจะขอบพระคุณมากๆครับ 그래도 우리의 중심이 ว่าศูนย์กลางใจของเรานั้น 우리의 삶이 ชีวิตของเรานั้น 그래도 그것을 향했다는 그 하나만으로 อย่างน้อยก็มุ่งไปสู่สิ่งเหล่านี้ 마지막 하나님 앞에 나갈 때 위안이 되지 않을까, 위로가 되지 ต 않을까. อนสุดท้ายที่จะไปหาพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่ปลอบโยนเรา 그래서 저와 여러분들의 삶은 เพราะฉะนั้นชีวิตของเรานะครับทุกท่าน 죽음까지도 증거가 되는 거예요. จะกลายเป็นชีวิตที่แม้กระทั่งความตายยังเป็นพยานครับ 왜 아브라함이 이삭이 야곱이 믿음의 사람이냐? ทำไมอับราฮัมอิสากและยาโคบจึงเป็นบุคคลแห่งความเชื่อทราบไหมครับ 그들은 죽음을 통해서 증인이 됐고 죽음까지도 증거로 남긴 เพราะพวก 거예요. เขาเป็นพยานจนถึงวันตายและพวกเขาแม้กระทั่งความตายของพวกเขายังคงหลงเหลือไว้เป็นหลักฐาน 그래서 우리가 사라의 죽음을 통해서요. เพราะฉะนั้นด้วยผ่านความตายของซารานะครับ 그 죽음과 삶과 영혼을 결론으로 말씀을 드리면요. ขอให้เรารู้ถึงบทสรุปในวันนี้คือความตายชีวิตและนิรันดร์ครับ 사라의 시작은 죽음과 같은 จุด 삶이었어요. เริ่มต้นของซารานั้นเป็นชีวิตที่เหมือนกับตายครับ 여자인데 เป็นผู้หญิง 출산을 하지 못했어요. ไม่สามารถมีบุตรได้ 그걸 굉장히 힘들게 생각했던 แล้ 거예요. วก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้คือความยากลำบาก 여러분 출산하지 않는 게 뭐가 ทุก 문제입니까? ท่านครับการไม่มีลูกมีอะไรเป็นปัญหาครับ 언젠가는 출산이 끝나는 게 곧 모든 여자들의 삶인데. เพราะยังไงชีวิตของผู้หญิงทุกคนท้ายที่สุดบ้านปลายชีวิตก็ไม่สามารถมีบุตรได้ 근데 사라는 그걸 통해서 죽음을 깨달은 แต่ 거예요. ว่าซาราได้ตระหนักถึงความตายโดยผ่านสิ่งนี้ครับ 여러분 죽음을 체험한 삶이 진짜 ท่าน 삶입니다. ครับชีวิตที่มีประสบการณ์กับความตายมันถึงจะเรียกว่าชีวิตจริงๆนะครับ 근데 지금 세상을 แต่ 보면요. ถ้าเราดูโลกนี้นะครับปัจจุบัน 지금 시대를 살아가는 어린이들 젊은 사람들은요. เราวัยรุ่นที่ใช้ชีวิตในยุคนี้ 거의 죽음을 보지 못하거나 แทบจะไม่เคยเห็นความตายครับ 아니면 이미 죽으신 상태의 분을 잠시 가서 보고 오는 ห 거예요. รือแวะไปเยี่ยมคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นเอง 그래서 세상은 점점 죽음과 멀어진 삶을 살아가고 있어요. ชีวิตบนโลกใบนี้เขาจึงออกห่างจากคำว่าความตายเยอะมากครับ 여러분 지금 연세 드신 분들 어렸을 때 보면 ทุกท่านครับเราผู้ใหญ่นะครับถ้าดูตอนย้อนไปวัยเด็กของทุกท่านเนี่ย 늘 삶의 주변에서 죽음이 คน 있었지요. ตายรอบข้างเรามีเยอะแค่ไหนครับ 죽어가시는 분들을 지켜보기도 하고 ได้เฝ้ามองผู้ที่กำลังจะเสียชีวิต 거의 돌아가시기 전에 가서 꼭 뵙기도 하고 หรือไปเยี่ยมก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไป 지금의 연세 드신 분들은 죽음을 보면서 살아온 ผู้ที่ 분들이에요. มีอายุในช่วงในยุคนี้นะครับเขาเป็นคนที่เห็นความตายมาแล้ว 그래서 반대로 삶이 더 애착감이 가고 애정이 갈 수밖에 없는 거죠. มันจึงกลายเป็นว่าพวกเขาจึงเห็นถึงคุณค่าของชีวิตครับ 근데 지금의 어린 사람들, 젊은 사람들은 แต่ว่าวัยรุ่นในยุคนี้แหละครับ 더 상황이 좋을수록에 ยิ่งสภาพแวดล้อมดีแค่ไหน 거의 죽음을 못 봤다고 해도 틀린 말이 아니죠. แทบจะพูดได้เลยครับว่าแทบไม่เคยเห็นความตายเลยด้วยซ้ำ 경제력이 있거나 힘이 많다. ยิ่งมีอำนาจเยอะหรือมีทรัพย์เยอะ 그런 사람일수록에 결국은 가서 그냥 장례식에만 참석하는 ยิ่ง 경우가 เป็น 있는 겁니다. แบบนี้นะครับจะแค่เข้าร่วมพิธีงานศพและจบไป 여러분 그 우리가 죽음을 이해하고 그 죽음을 많이 경험해야 되는 이유가 뭐냐? 주변을 통해서 เหตุผลที่เราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจความตายและมีประสบการณ์เพราะอะไรรู้ไหมครับ 영원히 그 죽음 이후에 있기 때문에 เพราะ 그래요. นิรันดร์มันอยู่หลังความตายครับ 제가 왜 자꾸 죽음을 많이 말씀드리냐? ทำไมอาจารย์ถึงพูดเรื่องความตายและความตายอีก 저는 죽음을 얘기하는 게 아니라 삶을 얘기하는 เพ 거고 ราะอาจารย์กำลังจะพูดถึงชีวิตครับไม่ใช่ความตาย 저는 죽음을 얘기하는 게 아니라 죽음 이후에 있는 영혼을 얘기하는 และ 거예요. ไม่ได้พูดถึงความตายครับแต่กำลังจะพูดถึงนิรันดร์ที่อยู่หลังความตายต่างหาก 그래서 여러분 우리의 영혼은 과거서부터 시작해야 เพ 돼요. ราะฉะนั้นนิรันดร์ของเราต้องเริ่มตั้งแต่อดีตของเราครับ 과거에 내가 구원받은 그 기억이 진짜 여러분들의 믿음이 돼야 돼요. ว่าความทรงจำของเราที่เราได้รับความรอดในอดีตนั้นต้องเป็นความเชื่อของเราจริงๆครับ 그 기억이 어느 정도까지의 믿음이 돼야 และ 되느냐? ความทรงจำนั้นต้องกลายเป็นความเชื่อขนาดไหน 미래가 기대가 되어지는 소망으로까지 그 믿음이 돼야 돼요. ขนาดที่อนาคตเราคาดหวังในความหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ 내가 미래에 대한 소망이 과거에 대한 그 구원받은 기억 그 믿음이로만 가능하다니까요. เพราะว่าการที่เราจะมีความคาดหวังในความหวังในอนาคต
มันเกิดขึ้นได้โดยผ่านความการจดจำและความเชื่อในอดีตครับ 그때 비로소 우리가 영원하신 하나님이 이해가 되는 거예요. แล้วในตอนนั้นเองเราถึงจะเข้าใจถึงพระเจ้าผู้ทรงเป็นนิจครับ 아, 하나님은 영원부터 영원까지 계시는 ว่า 분이구나. พระเจ้าเป็นผู้ที่อยู่ตั้งแต่นิรันดร์การจนถึงนิรันดร์การ 그때 비로소 깨달아지는 것이 뭐냐? แล้วในตอนนั้นสิ่งที่เราจะตระหนักคืออะไรครับ 하나님은 사랑부터 사랑까지예요. ว่าพระเจ้าทรงเริ่มตั้งแต่ความรักสู่ความรักครับ 확실한 각오가 있고 확실한 미래가 있을 때 우리가 영원으로 하나가 되는 겁니다. ในตอนที่มีอดีตที่ชัดเจนและอนาคตที่ชัดเจนเราถึงจะเป็นหนึ่งเดียวในนิรันดร์ครับ 그 힘만이 내가 사랑할 수 없는 나를 사랑할 수 있고 เราถึงจะโดยกำลังนี้เราถึงจะรักเราที่เราไม่สามารถรักตัวเองได้ 그 힘만이 다른 사람을 사랑할 수 없는데 다른 사람을 사랑할 수 있는 거예요. และด้วยกำลังนี้เท่านั้นที่เราจะสามารถรักผู้อื่นที่เราไม่สามารถรักได้ 그래서 저와 여러분들은 เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 그 사실 속에서 이 땅에서 죽고 나서 영원한 삶이 아닌 이 땅에서 또한 영원한 삶을 사는 거예요. เราจึงใช้อยู่ท่ามกลางความเป็นจริงนี้เราจะไม่ได้ใช้ชีวิตนิรันดร์อยู่หลังจากตายไปแล้วจากโลกใบนี้เท่านั้นแต่ชีวิตที่อยู่บนแผ่นดินนี้เราก็จะมีประสบการณ์กับชีวิตนิรันดร์ครับ 저를 포함해서 좀 나이가 드신 분들 เราผู้ที่สูงอายุรวมถึงตัวอาจารย์ด้วยนะครับ 이 땅에서 하시고 싶은 게 많았죠. ก็มีสิ่งที่อยากจะทำบนโลกใบนี้มากมายถูกไหมครับ 이 땅에서 원했던 것이 많았죠. แล้วก็มีสิ่งที่เราอยากจะได้บนแผ่นดินนี้มากมาย 근데 정말 하고 싶었던 거 และที่เราอยากจะทำ 정말 원했던 거 다 และ 해봤습니까? ที่เราอยากจะทำและอยากจะได้ทุกท่านทำหมดแล้วและได้ทุกอย่างไหมครับ 저도 나름대로 이것저것 많이 해봤다고 생각했는데 ส่วนตัวอาจารย์คิดว่าอาจารย์ทำมาเยอะแล้วนะครับ 여전히 하고 싶은 거 많고 แต่ก็ยังคงมีสิ่งที่อยากจะทำเยอะอยู่ 원하는 거 แล้ว 많아요. ก็อยากจะได้เยอะอยู่ 정말 축구도 하고 싶고 อยากเตะฟุตบอลด้วย 한번 사람들 많은 데서 마이크 잡고 한번 노래도 한번 해보고 สัก 싶고 ครั้งหนึ่งก็อยากจะถือไมค์และร้องเพลงด้วย 골프도 치고 싶고 ตีกอล์ฟก็อยากตี 하고 싶은 거 너무 많은데 มีสิ่งที่อยากทำเยอะมาก 그거에 비해서 한 것이 너무도 없어요. แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ทำมาแล้วมีไม่เยอะเลยครับ 만약에 제 인생이 이렇게 끝난다면 ถ้าชีวิตอาจารย์จบลงแค่นี้ 저는 죽을 때 유언을 뭘로 남길 것이냐? ตอนตายจะหลงเหลือคำสั่งเสียไว้แบบนี้ครับ 하나님 믿지 마세요. ว่าอย่าไปเชื่อพระเจ้าเลย 저는 그렇게 얘기할 것 ถ้า 같아요. เป็นอาจารย์ก็คงพูดแบบนั้น 근데 이 땅에서 못한 거 แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ทำในแผ่นดินโลก 영원한 삶 속에서 ในชีวิตอันเป็นนิรันดร์ 천국에서 할 수 있다는 그 소망이 ความหวังที่ว่าเราจะเอาสิ่งที่เราไม่สามารถทำบนโลกนี้ไปทำในแผ่นดินสวรรค์ 저를 위로해주고 저의 힘이 되는 거예요. มันกลายเป็นการปลอบโยนและเป็นกำลังให้กับตัวอาจารย์ครับ 그래서 저는 그게 이해가 됩니다. ก็เลยเข้าใจเรื่องนี้ครับ 바울이 ที่เปาโลพูดครับ 부활을 얘기하면서 ตอนที่เปาโลพูดถึงการเป็นขึ้นมาจากความตาย 우리에게 그리스도의 부활이 없다면 และเปาโลพูดแบบนี้ครับว่าถ้าเราไม่มีการฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์ 거기에 대한 믿음이 และ 없다면 เราไม่มีความเชื่อต่อเรื่องนี้ 우리가 가장 불쌍한 자다. เราคือตัวตนที่น่าสงสารที่สุด 저와 여러분들이요 สำหรับเรานะครับทุกท่าน 바울의 말씀처럼 เหมือนกับที่เปาโลพูด 가장 불쌍한 사람입니까? 가장 복된 사람입니까? เราเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด หรือเราเป็นคนที่ได้รับพระพรที่สุดครับ 그 중간은 아닌 것 같아요. เราคงไม่ได้อยู่ระหว่างกลางนั้น 가장 믿으면 가장 복된 거고 ถ้าเราเชื่อเราจะเป็นคนที่ได้รับพระพรที่สุดครับ 안 믿어지면 가장 불쌍한 ถ้า 거죠. เราเชื่อไม่ได้เราก็จะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดเช่นกัน 그래서 우리에게 중요한 건 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของเราคืออะไร 우리의 마지막이 좋아야 되는 거예요. จุดจบของเราต้องดีครับ 늦게나마 마지막이 좋은 것이 뭐라는 걸 깨달은 게 얼마나 감사한지 몰라요. เป็นเรื่องที่น่าขอบพระคุณมากที่จุดจบของชีวิตต้องจบให้ดี 그래서 더 강력하게 얘기하고 싶은 게 뭐냐? ก็เลยอยากจะพูดอย่างเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง 우리 젊은 사람들 เราวัยรุ่นครับ 젊을 때부터 꾸준히 ตั้งแต่ตอนวัยนี้ 늘 마지막처럼 ขอให้เราใช้ชีวิตเหมือนวันสุดท้ายครับ 그런 삶을 산다고 치면 และถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อย 여러분들의 인생은 성공한 삶이고 승리한 삶이고 ๆ ชีวิตเราจะเป็นชีวิตที่มีชัยชนะและประสบความสำเร็จแน่นอนครับ 더 나아가서 여러분들은요 มากไปกว่านั้นชีวิตเรานะครับ 그런 사람에게 하나님이 세상을 맡기지 สำหรับ 않겠습니까? คนแบบนี้พระเจ้าจะมอบฝากโลกไว้แก่คนเหล่านี้ 세상은 세상의 능력으로 세상의 힘으로 살리는 것이 โลก 아니잖아요. ใบนี้เราไม่ได้กอบกู้ด้วยกำลังของโลกหรือความสามารถของโลกถูกไหมครับ 하나님이 주시는 힘으로 하나님만이 가능한 거지요. แต่โดยกำลังที่พระเจ้ามอบให้มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ 하나님이 아브라함에게 하나님의 모든 힘을 능력을 아담에게 맡겼던 것처럼 เหมือนกับที่พระเจ้าทรงให้ความสามารถและฤทธานุภาพทั้งหมดแก่อาดัม 그것이 사실이기 때문에 เพราะสิ่งนี้คือความจริง 이 시대의 저와 여러분들이요 เราที่อยู่ในยุคสมัยนี้ครับ
이 시대의 아담이 되면 되는 ขอ 거예요. ให้เราเป็นอาดัมในยุคนี้ 믿기만 하면 เพียงแค่เชื่อ 하나님은 믿는 자에게 믿는 아담에게 모든 걸 주셨어요. พระเจ้าทรงมอบทุกอย่างให้แก่อาดัมที่เชื่อในพระเจ้า 반대로 그 믿음이 불신앙이 되면 แต่เมื่อความเชื่อนั้นกลับกลายเป็นความไม่เชื่อ 모든 것을 빼앗았어요. พระเจ้าก็เอาทุกสิ่งกลับไปเช่นกัน 하나님 입장에서 주신 것도 사랑이고 งั้นสำหรับมุมของพระเจ้าการที่พระเจ้าให้ก็คือความรัก 빼앗아간 것도 사랑이에요. และการที่พระเจ้าเอาคืนก็เป็นความรักเช่นกัน 세상과 하나님과의 특징이 다른 게 뭐냐면 เอกลักษณ์ที่แตกต่างของคนในโลกกับพระเจ้าคืออะไรรู้ไหมครับ 세상은 이래도 힘들고 저래도 힘들어요. โลกนะครับทำแบบนี้ก็ลำบากทำแบบนู้นก็ลำบาก 세상은 장사가 안 돼서 힘들고 พระเจ้าโลกใบนี้ธุรกิจเจ๊งก็ลำบาก 장사가 잘 돼도 힘들어요. หรือธุรกิจรุ่งก็ลำบากเช่นกัน 세상은 안 바빠서 힘들고 세상은 너무 바빠서 힘들어요. และโลกใบนี้ไม่ยุ่งเลยก็ลำบากยุ่งเกินก็ลำบาก 하나님 앞에서는요 แต่ต่อหน้าพระเจ้าล่ะครับ 반대인 거예요. ตรงข้ามครับ 이러면 안 되는 줄 알았는데 이랬는데도 돼요. ตอนแรกคิดว่าแบบนี้มันไม่ถูกแต่แบบนี้มันกลับถูก 저러면 되는 줄 알았는데 และคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นจะได้ 저래도 안 돼요. แต่พอทำแล้วก็ไม่ได้ 그러니까 되고 안 되고가 다 하나님 손에 되는 거예요. หมายความว่าได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับเราครับ 그럼 하나님 손에 있으면 되는 거지요. งั้นถ้าอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นแหละเรียกว่าได้ 그래서 이 땅에 저와 여러분들이 เพราะฉะนั้นในแผ่นดินโลกนี้ครับ 이 타입 제목 자체로 ตามหัวข้อเลยครับ 죽음에서 영원으로라고 하면 จากความตายสู่นิรันดร์ 세상에 어떤 사람들이 이 제목을 가지고 말씀을 전한다고 하면 좋아하고 관심 갖고 있는 사람들이 얼마나 있습니까? ในโลกใบนี้มีใครที่จะเห็นหัวข้อและสนใจและอยากฟังไหมล่ะครับ 세상은 그래요. โลกเป็นแบบนั้นครับ 가장 중요한 죽음과 영원에 관심이 없어요. ไม่สนใจในความตายและนิรันดร์ที่สำคัญที่สุด 왜냐? เพราะอะไรครับ 문제는 있는데 답을 모르니까. เพราะมีปัญหาแต่ไม่รู้คำตอบ 근데 저와 여러분 문제는 있어요. 저와 여러분들도 문제가 있어요. แต่สำหรับเราใช่ครับเรามีปัญหา 근데 우리에게는 답이 있는 แต่ 거예요. สำหรับเรามีคำตอบด้วย 그러니까 우리는 충분히 이 얘기를 나누고 เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถพูดเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่ 충분히 이 얘기가 나의 힘이 되고 แล้วเรื่องราวเหล่านี้จึงกลายเป็นกำลังของเรา 그래서 그들이 없는 남들이 없는 이 사실을 가지고 และถือครองความจริงที่ผู้คนอื่นไม่มี 우리의 주변 사람들을 살리는 และ 겁니다. ก็ผู้คนรอบข้างของเรา 그래서 이 죽음에서 영원으로라는 이 제목의 말씀을 가지고 한 주간 현장 가운데서 승리하는 저와 여러분들이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 เพราะ 축복합니다. ฉะนั้นขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่เราจะถือของหัวข้อนี้จากความตายสู่นิรันดร์และนำไปใช้ชีวิตของเราและได้รับชัยชนะกลับมานะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 죽음을 통한 삶이 깨달아지게 하시니 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระองค์ที่ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงชีวิตท่ามกลางความตาย 우리의 시작이 하나님의 형상을 닮은 영원서부터 영원까지의 삶이 되게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่อยู่ในพระฉายาของพระเจ้าที่อยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลจนถึงนิรันดร์กาล 예수 그리스도 이름으로 อธิษฐาน 기도드립니다. ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.